วันนี้ผมมาแวะมาที่น้ำตกผาแดงครับคือมาเจอกับเจ้าของที่เลยเขาพาเข้ามาดูเป็นที่ส่วนตัวของเขาเลยครับน่ามามากๆเลยครับคือเหนื่อยเลยวิ่งมาจนเหนื่อยเลยคือมันตื่นเต้นนะครับใช้ได้สุดยอด Amazing มากเปิดทำการปีหน้าเดี๋ยวผมอาจจะมาบ่อยๆยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่ทุเรียนนี่6 เดือนเนี่ยโอ้นะครับก็ไม่ได้ไปนะก็ไม่ได้มาแล้วเบียร์โทรศัพท์มันไม่ได้มาอีกเกี่ยวอะไรเลยครับสั่งต้มน้ำแล้วอะกาแฟโอ้น้ำตกกันครับยอดโอ้เดี๋ยว